จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กชายที่ขี้ขลาดที่สุดในโรงเรียนได้รับของขลังสุดยอดจากปู่ของเขาพลังของมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลแต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือห้ามเปิดดูความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในถุงผ้าใบนั้นมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างกระท่อมไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่อย่างสงบสุขท้ายทุ่งนากลิ่นข้าวสวยร้อนๆหอมกรุ่นลอยอบอวนไปทั่วบ้านปู่กำลังง่วนอยู่กับการจัดสำรับกับข้าวอย่างง่ายๆบนโต๊ะไม้เก่าขณะที่หลานชายคนเดียวของท่านเด็กชายกล้ากำลังนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาเลื่อนลอยที่นี่คือโลกทั้งใบของเขาโลกที่อบอุ่นและปลอดภัยมีเพียงเขากับปู่ที่เข้าใจกันและกันทุกอย่างเสียงลมพัดยอดข้าวไหวเอ็นเป็นระลอกคลื่นเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านท้ายทุ่งคือความสบายใจที่เขาไม่เคยได้รับจากที่ไหนแต่แล้วเสียงนาฬิกาโบราณบนฝาผนังก็ตีบอกเวลาความสงบสุขนั้นพลันมาลายหายไปในพริบตามันคือสัญญาณเตือนว่าโลกอีกใบที่เขาเกลียดกลัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นกล้าสะพายกระเป๋านักเรียนที่หนักอึ้งไม่ใช่เพราะหนังสือข้างในแต่เพราะความรู้สึกที่ถ่วงอยู่ในใจของเขาต่างหากเขาก้มลงกราบลาปู่มีเดินออกจากบ้านไปอย่างเชื่องช้าแต่ละย่างก้าวที่พาเขาเข้าไปใกล้รั้วโรงเรียนมากขึ้นหัวใจของเขาก็ยิ่งเต้นระรัวและหดเล็กลงเรื่อยๆในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงจอแจของเด็กนักเรียนกล้าเป็นเหมือนอากาศธาตุเขาเลือกที่นั่งมุมในสุดของห้องก้มหน้าก้มตาพยายามทำตัวให้เล็กและเงียบเชียบที่สุดเพื่อที่จะไม่มีใครสังเกตเห็นการมีอยู่ของเขาเอาละนักเรียนจากบทเรียนเมื่อวานใครจะตอบครูได้บ้างว่าเสียงของคุณครูสมศรีดังขึ้นกล้าภาวนาในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าเป็นเราอย่าเป็นเราแต่คำภาวนาก็ไม่เป็นผลเด็กชายกล้าลองตอบครูสิคะทุกสายตาหันมามองที่เขาราวกับเป็นตัวประหลาดกล้ารู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่ลำคอเหงื่อเย็นเยียบผุดขึ้นตามไรผมเขาลุกขึ้นยืนตัวสั่นเทาริมฝีปากพะงาบแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดออกมาได้แม้แต่คำเดียวคือความเงียบเข้าครอบงำชั่วอึดใจก่อนจะถูกทำลายลงด้วยเสียงหัวเราะคิกคักจากเพื่อนร่วมชั้นกล้ารู้สึกราวกับถูกตบหน้าฉาดใหญ่เขาค่อยๆก้มหน้างุดซ่อนหยาดน้ำตาที่กำลังจะรินไหลช่วงบ่ายของวันนั้นเรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็มาเยือนเมื่อครูสมศรีประกาศข่าวสำคัญอีก2 สัปดาห์โรงเรียนของเราจะจัดงานกีฬาสีประจำปีนะคะและนี่คือรายชื่อตัวแทนนักกีฬาของสีเราค่ะเสียงเฮดังขึ้นจากเพื่อนๆที่มีรายชื่อแต่สำหรับกล้ามันคือช่วงเวลาที่น่าหวาดหวั่นที่สุดเขาก้มหน้าหลับตาปีขอพรจากทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้มีชื่อของเขาแต่แล้วเสียงประกาศนั้นก็ดังชัดเจนและตัวแทนวิ่งผลัด4 คูณ 100 เมตรชายหมายสุดท้ายเด็กชายกล้าสิ้นเสียงครูกล้ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับร่างของเขาจนแหลกละเอียดเสียงรอบข้างอื้ออึงไปหมดเขารู้สึกทำไมต้องเป็นเขาคนขี้ขลาดอย่างเขาเนี่ยนะจะไปวิ่งแข่งกับใครเขาได้วันรุ่งขึ้นคือวันซ้อมวันแรกกล้ายืนตัวรีบหลบอยู่หลังต้นจามจุรีใหญ่ข้างสนามมองดูเพื่อนๆในทีมวิ่งผลัดกำลังซ้อมรับส่งไม้กันอย่างสนุกสนานเสียงหัวเราะเสียงตะโกนให้กำลังใจมันช่างเป็นภาพที่ห่างไกลจากโลกของเขาราวกับอยู่คนละมิติ2 ขาของเขาราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นดินมันหนักอึ้งจนก้าวไม่ออกหัวใจเต้นโครมครามรุนแรงราวกับจะทะลุออกมานอกอกเขากลัวสายตาของเพื่อนๆกลัวเสียงหัวเราะเยาะและที่สำคัญที่สุดเขากลัวความพ่ายแพ้ของตัวเองทันใดนั้นเองเด็กชายเก่งเพื่อนร่วมทีมวิ่งผลัดก็วิ่งเหาะๆมาพักเหนื่อยใกล้กับต้นไม้ที่กล้ายืนหลบอยู่เก่งหอบหายใจเล็กน้อยก่อนจะล้วงเข้าไปในคอเสื้อแล้วดึงสร้อยพระเลี่ยมทองออกมา
เขาบรรจงจูบที่องค์พระนั้นด้วยความศรัทธาแล้วตะโกนเสียงดังให้เพื่อนคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆได้ยินว่านี่แหละของดีของพ่อฉันใส่แล้วชนะทุกอย่างเรียนก็เก่งกีฬาก็เด่นเพื่อนๆต่างมองมาที่พระของเก่งด้วยความชื่นชมและเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่สำหรับกล้าที่แอบมองอยู่คำพูดนั้นมันเหมือนลูกศรอาบยาพิษที่พุ่งเข้ามาปักลึกกลางดวงใจที่กำลังอ่อนแอของเขาแววตาของกล้าเปลี่ยนไปในทันทีจากความสิ้นหวังและหวาดกลัวจนแทบจะร้องไห้บัดนี้มันกลับมีประกายบางอย่างฉายชัดขึ้นมาความหวังริบหรี่จุดเล็กๆได้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความมืดมิดในใจของเขาหรือว่าของดีแบบนั้นจะเป็นทางออกเดียวของเขาในตอนนี้กันเด็กชายกล้าเดินลากเท้ากลับมาตามคันนาที่คุ้นเคยดวงอาทิตย์ยามเย็นกำลังจะลับขอบฟ้าแสงสีส้มอาบไปทั่วท้องทุ่งให้กลายเป็นสีทองอารามแต่ความงดงามนั้นกลับไม่สามารถส่องสว่างเข้าไปในใจที่มืดมนของเขาได้เลยวันนี้เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้แพ้ที่น่าสมเพชที่สุดในโลกภาพเพื่อนๆที่ซ้อมวิ่งกันอย่างแข็งขันและเสียงหัวเราะเยาะของเด็กชายเก่งยังคงดังก้องอยู่ในหัวพร้อมกับภาพพระเครื่องเลี่ยมทองที่แวววาวจับตานั้นมันวนเวียนตอกย้ำถึงความอ่อนแอและความว่างเปล่าของตัวเขาเองเมื่อมาถึงกระท่อมปู่มีซึ่งนั่งสารตะกร้าอยู่ที่ชานเรือนก็ละสายตาจากงานในมือแล้วหันมามองหลานชายท่านไม่ได้เอ่ยคำทักทายใดๆแต่สายตาที่เปี่ยมด้วยความห่วงใยนั้นกลับสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดนับพันคำวันนี้ก้อนเมฆก้อนไหนกันหนอถึงได้มาบดบังดวงอาทิตย์ของปู่เสียมิดเลยปู่มีเอ่ยขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเพียงเท่านั้นทนบน้ำตาที่กล้าพยายามกลั้นไว้ตลอดทางก็พังทลายลงมาเขาทรุดตัวลงนั่งข้างๆปู่ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดที่จะเก็บกลั้นน้ำเสียงที่ขาดห่วงและสั่นเครือของเขาค่อยๆประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนทั้งเรื่องที่ถูกเลือกให้เป็นนักวิ่งผลัดความกลัวที่ทำให้ขาก้าวไม่ออกและสุดท้ายคือเรื่องพระเครื่องของเก่งที่เขาเชื่อว่ามันคือต้นเหตุของความกล้าหาญและความเก่งกาจทั้งหมดปู่ครับที่บ้านเราพอจะมีพระดีๆแบบของเก่งบ้างไหมครับกล้าเข็นคำถามนั้นออกมามันเป็นคำขอที่เต็มไปด้วยความหวังสุดท้ายของเด็กชายที่กำลังจะจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวังปู่มีนิ่งไปครู่ใหญ่ท่านวางตะกร้าในมือลงแล้วยกมือที่เหี่ยวย่นขึ้นลูบหัวหลานชายเบาๆแววตาของท่านฉายแววครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งไม่มีคำตำหนิใดๆมีเพียงความเข้าอกเข้าใจฉายชัดออกมาก่อนที่ท่านจะค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นยืนช้าๆแล้วเดินเข้าไปในส่วนที่มืดที่สุดของตัวบ้านตรงยังหีบไม้ใบเก่าคร่ำคร่าที่ตั้งอยู่ในมุมห้องหีบใบนั้นเป็นมรดกตกทอดที่เขาไม่เคยเห็นปู่เปิดมาก่อนเลยเสียงบานพับไม้ฝืดๆดังขึ้นเบาๆปู่มีใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งค่อยๆหรือขนของที่อยู่ข้างในอย่างระมัดระวังจนกระทั่งมือของท่านหยุดลงที่วัตถุสิ่งหนึ่งท่านเดินกลับออกมาพร้อมกับถุงผ้าใบเล็กสีแดงเลือดนกที่ถูกมัดปากอย่างแน่นหนาด้วยเชือกป่านเก่าๆสีของมันเข้มจัดราวกับเก็บงำเรื่องราวมานานหลายชั่วอายุคนปู่มีบรรจงยื่นถุงผ้านั้นส่งให้หลานชายด้วยท่าทีที่ทนุถนอมและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนี่คือพระของปู่ทวดท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ขรึมขลังและเปี่ยมด้วยพลังเป็นมรดกตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นมีเพียงลูกหลานที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจเท่านั้นจึงจะได้รับสืบทอดไปเดิมทีปู่ตั้งใจจะมอบให้แกในวันที่แกเติบใหญ่แต่งงานมีเหย้ามีเรือนแต่เมื่อวันนี้แกมีความจำเป็นที่ต้องใช้มันก่อนปู่ก็จะมอบให้กล้ารับถุงผ้านั้นมาถือไว้ในมือด้วยอาการสั่นเทาเล็กน้อยเขารู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่พอเหมาะมือไม่หนักหรือเบาจนเกินไป
เขากำลังจะเอ่ยปากถามว่าข้างในคือพระอะไรแต่ปู่มีก็ยกนิ้วขึ้นเป็นเชิงห้ามเสียก่อนจงจำคำของปู่ไว้ให้ดีนะเจ้ากล้าห้ามเปิดถุงนี้ดูเป็นอันขาดก่อนจะถึงวันแต่งงานของแกเพราะทันทีที่แกเปิดมันก่อนเวลาพลังและอาคมทั้งหมดจะเสื่อมลงในทันทีปู่มีจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหลานชายแกไม่จำเป็นต้องเห็นแต่จงใช้ใจของแกสัมผัสถึงพลังของท่านก็พอสิ้นคำของปู่กล้ารู้สึกราวกับมีกระแสอุ่นๆแล่นผ่านจากถุงผ้าเข้ามาสู่ฝ่ามือของเขามันเป็นความรู้สึกที่น่าประหลาดและอธิบายไม่ได้คืนนั้นเด็กชายกล้านอนลงบนที่นอนโดยมีถุงพระของปู่ทวดวางอยู่บนอกแสงจันทร์นวลใยส่องลอดหน้าต่างเข้ามาอาบร่างของเขาในใจที่เคยพายุโหมกระหน่ำบัดนี้กลับสงบนิ่งและราบเรียบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขากอดถุงผ้านั้นไว้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจความกลัวที่เคยเกาะกินเขามาตลอดได้เลือนหายไปจนเกือบหมดสิ้นเหลือทิ้งไว้เพียงความหวังที่กำลังผลิบานขึ้นมาใหม่พรุ่งนี้ที่โรงเรียนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วใช่ไหมรุ่งอรุณของวันใหม่มาถึงพร้อมกับความรู้สึกที่แตกต่างกล้าตื่นขึ้นมาก่อนที่เสียงนาฬิกาจะปลุกเสียอีกสิ่งแรกที่เขาสัมผัสได้คือถุงผ้าสีแดงเลือดนกที่ยังคงกอดไว้ตลอดทั้งคืนเขาลุกขึ้นแต่งตัวด้วยความกระฉับกระเฉงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเช้านี้เขาไม่ได้รู้สึกว่ากระเป๋านักเรียนมันหนักอึ้งจนทวงบ่าอีกต่อไปแล้วเขาก้าวเดินออกด้วยท่วงท่าที่เปลี่ยนไปแม้แววตาจะยังคงฉายแววประหม่าอยู่บ้างแต่แผ่นหลังกลับตั้งตรงขึ้นเล็กน้อยและที่สำคัญที่สุดในมือขวาของเขานั้นกำถุงพระของปู่เอาไว้แน่นราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมันคือสมอที่คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจของเขาไม่ให้โคลงเคลงไปกับคลื่นแห่งความหวาดกลัวเมื่อมาถึงโรงเรียนแทนที่จะเดินเลี่ยงไปยังมุมอับสายตาเช่นทุกวันกล้ากลับสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วบังคับสองเท้าของตัวเองให้เดินมุ่งตรงไปยังสนามซ้อมที่อยู่กลางแจ้งอย่างท้าทายแสงแดดสาดส่องลงมาต้องร่างของเขาเต็มๆไม่มีเงาของต้นไม้ใหญ่ให้หลบซ่อนอีกต่อไปแล้วเขายืนนิ่งอยู่ข้างสนามเป็นครั้งแรกที่เขายอมให้ตัวเองกลายเป็นจุดสนใจโดยสมัครใจเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทีมที่กำลังวอร์มร่างกายกันอยู่ค่อยๆเงียบลงทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาเป็นจุดเดียวบางคนมองด้วยความแปลกใจบางคนมีแววขันแต่ไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมาในที่สุดเด็กชายเก่งก็เดินแยกจากกลุ่มตรงเข้ามาหาเขาพร้อมกับเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่เจือปนไปด้วยความประหลาดใจและเย้ยหยันเล็กน้อยอ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้วคำพูดนั้นเหมือนหอกแหลมที่พุ่งเข้ามาทดสอบเกราะกำบังใหม่ของกล้าหัวใจของเขากระตุกวูบความรู้สึกอยากจะหันหลังวิ่งหนีกลับมาจู่โจมอีกครั้งแต่แล้วฝ่ามือขวาก็บีบถุงผ้าในมือนั้นแน่นขึ้นโดยอัตโนมัติความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากถุงผ้าค่อยๆซึมซาบเข้ามาในใจกล้าสูดลมหายใจเข้าปอดลึกที่สุดนึกถึงใบหน้าเปี่ยมเมตตาของปู่และคำพูดอันขรึมขลังของท่านก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเก่งแล้วตอบกลับไปว่าเรามาซ้อมมันเป็นเพียงเสียงพูดที่แผ่วเบาไม่ได้ดังหรือกล้าวร้าวแต่อย่างใดแต่ในความเบานั้นกลับแฝงไปด้วยความหนักแน่นและชัดเจนอย่างที่ไม่เคยมีใครได้ยินจากปากของเด็กชายกล้าเก่งถึงกับชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยักไหล่แล้วเดินกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆการทดสอบแรกผ่านพ้นไปแล้วและกล้าก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พ่ายแพ้ในการซ้อมวิ่งครั้งแรกของวันนั้นกล้ายังคงมีท่าทางที่เก้งก้างและพละกำลังก็ยังสู้เพื่อนคนอื่นไม่ได้เขาออกตัวช้ากว่าใครเพื่อนและถูกทิ้งห่างอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมคือหัวใจของเขาครั้งนี้เมื่อความเหนื่อยหอบเริ่มถาโถมเข้ามาเมื่อกล้ามเนื้อเริ่มส่งเสียงประท้วงด้วยความเมื่อยล้าเขากลับไม่ยอมแพ้
ทุกครั้งที่รู้สึกอยากจะหยุดเขาก็จะนึกถึงพลังลึกลับที่อยู่ในกำมือเขาบดกลามแน่นแล้วฝืนวิ่งต่อไปจนกระทั่งถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายแม้จะหอบจนตัวโยนแต่เขาก็วิ่งจนครบรอบโดยไม่หยุดพักซึ่งเป็นภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเพื่อนๆในทีมที่ตอนแรกมีทีท่าจะหัวเราะเยาะกลับมองหน้ากันเลิกลากแล้วเปลี่ยนเป็นสายตาที่ยอมรับในความพยายามของเขาขึ้นมาเล็กน้อยเวลาล่วงเลยจนถึงตอนเย็นหลังจากการซ้อมอันหนักหน่วงสิ้นสุดลงในขณะที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านกล้ากลับทำในสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมเขาเดินเข้าไปหาเพื่อนคนหนึ่งในทีมซึ่งเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดแล้วเอ่ยปากถามออกไปเราอยากวิ่งให้เร็วกว่านี้ต้องทำยังไงเหรอเด็กชายที่เคยกลัวจนไม่กล้าสบตาใครบัดนี้เขากลับเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาและขอคำแนะนำจากผู้อื่นด้วยตัวเองเก่งซึ่งยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ห่างๆขมวดคิ้วด้วยความฉงนสนเท่การเปลี่ยนแปลงของกล้ามันรวดเร็วและผิดปกติเกินไปจากเด็กที่เหมือนเงากลับกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งภายในวันเดียวเขาสังเกตเห็นมาตลอดทั้งวันแล้วว่าไม่ว่าจะทำอะไรกล้าจะกำถุงผ้าสีแดงคร่ำๆนั่นไว้ในมือไม่เคยปล่อยด้วยความสงสัยที่อัดแน่นจนทนไม่ไหวเก่งจึงเดินเข้าไปหากล้าที่กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วเอ่ยปากถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้นี่ในนั้นมันอะไรของแกวะดูมั่นใจขึ้นผิดหูผิดตาคำถามนั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของสนามในยามเย็นกล้าหยุดชะงักหันกลับมาเผชิญหน้ากับเก่งเขาจะตอบคำถามที่จี้ใจดำนี้อย่างไรท่ามกลางความเงียบงันของสนามกีฬายามเย็นเด็กชายกล้าเผชิญหน้ากับสายตาที่คาดคั้นของเก่งเขากำถุงผ้าในมือแน่นขึ้นเล็กน้อยก่อนที่รอยยิ้มบางๆจะค่อยๆปรากฏขึ้นที่มุมปากเป็นรอยยิ้มและมีความมั่นใจอย่างน่าประหลาดของดีของปู่น่ะเขาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หนักแน่นเขาไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมไปกว่านั้นไม่ได้โอ้อวดถึงสรรพคุณหรือที่มาที่ไปปล่อยให้ความลับยังคงเป็นความลับต่อไปความคลุมเครือของกล้ายิ่งทำให้เก่งและเพื่อนๆที่แอบอยู่ห่างๆเกิดความอยากรู้รักคนความยำเกรงมากยิ่งขึ้นจากที่เคยเห็นเป็นแค่เด็กขี้ขลาดบัดนี้กล้ากลับดูเหมือนผู้ที่กุมความลับอันยิ่งใหญ่เอาไว้เรื่องราวของพระขลังของกล้าค่อยๆถูกพูดถึงกันปากต่อปากในกลุ่มนักกีฬาอย่างเงียบๆและยิ่งนานวันเข้าทุกคนก็ยิ่งเชื่อว่าถุงผ้าสีแดงเลือดนกใบนั้นต้องมีพลังวิเศษซ่อนอยู่จริงๆอย่างแน่นอนนับจากวันนั้นเป็นต้นมาพัฒนาการของกล้าก็ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดราวกับเป็นคนละคนเขากลายเป็นคนแรกที่มาถึงสนามซ้อมในตอนเช้าและเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากสนามในตอนเย็นทุกหยาดเหงื่อที่ไหลรินคือเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาเริ่มมีวินัยในการซ้อมอย่างเคร่งครัดไม่เพียงแต่จะรับฟังคำแนะนำจากเพื่อนๆเท่านั้นแต่เขายังกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเทคนิคการวิ่งการรับส่งไม้หรือแม้แต่การวางแผนการซ้อมเล็กๆน้อยๆจากอากาศธาตุที่ไม่มีใครสนใจบัดนี้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมวิ่งผลัดอย่างสมบูรณ์ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในสนามกีฬาเท่านั้นในห้องเรียนเด็กชายกล้าที่เคยนั่งก้มหน้าหลบสายตาครูบัดนี้เขากลับกล้าที่จะยกมือขึ้นตอบคำถามในข้อที่เขามั่นใจแม้จะยังพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังนักแต่มันก็ชัดถ้อยชัดคำพอที่จะทำให้คุณครูและเพื่อนทั้งห้องต้องหันมามองด้วยความทึ่งแล้ววันแข่งขันจริงก็มาถึงบรรยากาศทั่วทั้งโรงเรียนคึกคักเป็นพิเศษเสียงกองเชียร์จากทั้ง4สีดังกระหึ่มกึกก้องกล้ายืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมในชุดกีฬาสีสดใสหัวใจของเขาเต้นแรงแต่คราวนี้มันไม่ใช่การเต้นด้วยความหวาดกลัวแต่เป็นการเต้นด้วยความตื่นเต้นและพร้อมที่จะสู้เสียงปืนสัญญาณดังขึ้นนักวิ่งไม้แรกของแต่ละสีทะยานออกจากจุดสตาร์ทราวกับลูกธนูเสียงเชียร์ดังกระหึ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวกล้ามองดูเพื่อนร่วมทีมของเขาวิ่งแข่งกับคู่ต่อสู้ด้วยใจที่จดจ่อหมายที่2หมายที่3ถูกส่งต่อกันไปตามลำดับจนกระทั่งมาถึงจังหวะที่สำคัญที่สุดทีมของเขากำลังตามหลังสีอื่นอยู่เล็กน้อยเพื่อนหมายที่3กำลังวิ่งสุดฝีเท้าเข้ามาในเขตส่งไม้
กล้าเตรียมพร้อมอยู่ในท่าออกตัวเขากำถุงพระที่เหน็บไว้ที่ขอบกางเกงอย่างแน่นหนาสู้โว้ยกล้าเสียงเพื่อนตะโกนมากล้ารับไม้มาไว้ในมือได้อย่างสมบูรณ์แบบทันทีที่ไม้ผลัดอยู่ในมือกล้าก็ออกวิ่งสุดชีวิตราวกับลืมความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าทั้งหมดไปสิ้นเสียงกองเชียร์รอบสนามดังอื้ออึงแต่ในหูของเขากลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นเป็นจังหวะและเสียงตะโกนให้กำลังใจของเพื่อนๆในทีมภาพรอยยิ้มอันอบอุ่นของปู่มีลอยเข้ามาในมโนภาพมันคือภาพที่มอบพลังให้เขาอย่างมหาศาลเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้วิ่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วความกลัวที่เคยเป็นเหมือนเงาได้มาลายหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงความมุ่งมั่นที่จะพาร่างของตัวเองไปให้ถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุดเขาก้มหน้าเร่งฝีเท้าขึ้นอีกแซงคู่แข่งไปได้1 คนและอีก1 คนกล้าวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่2พลาดเหรียญทองไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นแต่ในวินาทีที่ร่างกายของเขาวิ่งผ่านเส้นเทปไปนั้นเขากลับไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อยเขายืดตัวขึ้นหอบหายใจอย่างหนักหน่วงพร้อมกับรอยยิ้มที่กว้างที่สุดในชีวิตรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจเพื่อนๆในทีมวิ่งเข้ามากอดคอเขย่าตัวเขาด้วยความดีใจสุดยอดเลยไอ้กล้าแกทำได้แล้วการเวลาผันผ่านที่ไม่เคยไหลย้อนกลับจากวันนั้นในงานกีฬาสีเวลาล่วงเลยมานานถึง15 ปีเด็กชายกล้าผู้ขี้ขลาดและหวาดกลัวในวันวานบัดนี้ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่าใบหน้าของเขาประดับด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นคงเขาสำเร็จการศึกษาและมีหน้าที่การงานที่ดีในเมืองใหญ่แต่หัวใจของเขาก็ไม่เคยลืมเลือนกระท่อมไม้ท้ายทุ่งนาอันเป็นที่รักเงาแห่งความกลัวในวัยเด็กได้เลือนหายไปจนหมดสิ้นถูกแทนที่ด้วยความเข้มแข็งที่หล่อหลอมขึ้นจากประสบการณ์มันได้กลายเป็นเพียงความทรงจำอันมีค่าเป็นบทเรียนบทแรกที่สอนให้เขารู้จักคุณค่าของการก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองตลอดระยะเวลา15 ปีที่ผ่านมามีสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอถุงผ้าสีแดงเลือดนกใบเก่าใบนั้นเขาเก็บรักษามันไว้ในกล่องไม้อย่างดีที่สุดวางไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียงเสมอไม่ว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนก็ตามมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องรางนำโชคอีกต่อไปแล้วแต่ได้แปลเปลี่ยนเป็นเครื่องเตือนใจถึงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทุกครั้งที่เขารู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้าเพียงแค่ได้มองเห็นหรือสัมผัสถุงผ้าใบนั้นเขาก็จะระลึกได้เสมอว่าตนเองเคยผ่านความกลัวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มาได้อย่างไรมันคือสัญลักษณ์แห่งคำว่าก้าวแรกที่มีความหมายกับเขาเสมอมาและแล้วในเส้นทางของชีวิตกล้าก็ได้พบกับฝ้ายหญิงสาวผู้มีจิตใจดีงามและรอยยิ้มที่สดใสราวกับแสงตะวันยามเช้าความรักของคนทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความเข้าใจและความผูกพันจนกระทั่งสุขงอมเต็มที่ในวันที่พวกเขาตัดสินใจจะใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันกล้าได้ขอฝ้ายแต่งงานและไม่มีสถานที่ใดจะเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของเขามากไปกว่าบ้านท้ายทุ่งหลังเดิมสถานที่อันเป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างงานแต่งงานเล็กๆที่แสนจะอบอุ่นจึงถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางญาติสนิทและเพื่อนบ้านที่มาร่วมอวยพรภาพของกล้าเจ้าบ่าวยืนเคียงข้างฝ้ายผู้เป็นเจ้าสาวสร้างความสุขเปี่ยมล้นกับหัวใจของชายชราคู่หนึ่งเป็นที่สุดปู่มีในวัยที่ชราภาพลงไปมากตามกาลเวลามองดูหลานชายคนเดียวของท่านด้วยแววตาที่ทอประกายแห่งความสุขและความภาคภูมิใจท่านค่อยๆพยุงร่างของตนเองเดินเข้าไปหากล้าที่กำลังต้อนรับแขกเรืออยู่มือที่เหี่ยวย่นของท่านเอื้อมไปแตะที่แขนของหลานชายเบาๆกล้าหันกลับมาและย่อตัวลงเล็กน้อยเพื่อฟังคำพูดจากผู้เป็นปู่ถึงเวลาแล้วสินะปู่มีกระซิบด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่ชัดเจนเวลาของคำสัญญาคำพูดนั้นทำให้กล้าชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับช้าๆพร้อมรอยยิ้มเขารู้ดีว่าปู่กำลังหมายถึงอะไรค่ำคืนนั้นหลังงานเลี้ยงฉลองได้สิ้นสุดลงแขกเรือต่างทยอยกลับบ้านไปจนหมดเหลือเพียงความเงียบสงบและความอบอุ่นภายใต้แสงไฟนวลในห้องหอที่ถูกจัดเตรียมไว้
กล้านั่งอยู่บนขอบเตียงเคียงข้างฝ้ายผู้เป็นภรรยาที่รักทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มอย่างมีความสุขในมือของกล้าบัดนี้เขากำลังถือถุงผ้าสีแดงใบเก่าที่เก็บรักษามันมาเกือบทั้งชีวิตเอาไว้สีของมันซีดจางลงไปตามกาลเวลาแต่สัมผัสของมันยังคงคุ้นเคยไม่เปลี่ยนฝ้ายมองดูถุงผ้าในมือสามีด้วยความสงสัยและคนตื่นเต้นเธอเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับของขวัญชิ้นนี้มาบ้างแต่ก็ไม่เคยรู้ความลับที่แท้จริงถึงเวลาแล้วที่ความลับซึ่งถูกปิดตายมานานแสนนานนับ15 ปีกำลังจะถูกเปิดเผยภายใต้แสงไฟนวลอันอบอุ่นภายในห้องหอกล้านั่งลงเคียงข้างภรรยาของเขาบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและความสุขแต่ในขณะเดียวกันก็มีความตื่นเต้นอย่างประหลาดแฝงอยู่ในอากาศฝ้ายมองดูสามีของเธอด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอยากรู้ในที่สุดช่วงเวลาที่เธอเฝ้ารอที่จะได้ร่วมเป็นสักขีพยานก็มาถึงแล้วกล้าค่อยๆยกถุงผ้าสีแดงคร่ำขึ้นมาในระดับสายตาเขาจ้องมองปมเชือกป่านที่ปู่มีเป็นผู้ผูกมันไว้อย่างแน่นหนาเมื่อ15 ปีก่อนมันเป็นปมที่เก็บงำความลับและเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขามาอย่างยาวนานนิ้วมือของเขาสั่นเทาเล็กน้อยด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความตื่นเต้นความเคารพและความคาดหวังเขาค่อยๆบรรจงใช้นิ้วแกะปมเชือกที่แข็งกระด้างไปตามกาลเวลานั้นออกอย่างช้าๆในที่สุดปมสุดท้ายก็คลายตัวออกปากถุงผ้าที่เคยปิดสนิทมาตลอด15 ปีก็เปิดอ้าออกเป็นครั้งแรกกล้าสูดหายใจเข้าลึกราวกับจะรวบรวมความกล้าทั้งหมดก่อนจะค่อยๆเอียงปากถุงแล้วเทของที่อยู่ข้างในลงบนมือที่แบรับอยู่อย่างช้าๆวินาทีนั้นโลกทั้งใบของกล้าเหมือนจะหยุดหมุนสิ่งที่ร่วงหล่นลงมากระทบฝ่ามือของเขาพร้อมกับเสียงแกร้งเบาๆนั้นกลับไม่ใช่พระเครื่องโบราณล้ำค่าที่เขาจินตนาการไว้มาตลอดไม่ใช่พระสมเด็จหรือพระรอดที่มีพุทธคุณสูงส่งอย่างที่เขาเคยเชื่อแต่มันคือเหรียญโลหะสีเงินธรรมดาที่มีตราแผ่นดินและพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงมันคือเหรียญ1 บาทกล้านิ่งอึ้งไปชั่วขณะดวงตาเบิกกว้างจ้องมองเหรียญในมือสลับกับถุงผ้าที่ว่างเปล่าราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเองความสับสนถาโถมเข้ามาในหัวอย่างรุนแรงนี่นะหรือคือพระของปู่ทวดที่เขาบูชาและใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมาเกือบทั้งชีวิตนี่คือต้นกำเนิดพลังที่เปลี่ยนเด็กขี้ขลาดให้กลายเป็นชายหนุ่มที่มั่นใจในวันนี้งั้นหรือมันจะเป็นไปได้อย่างไรเขาพลิกเหรียญบาทในมือไปมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่พบความพิเศษใดๆฝ้ายนี่มันเขาหันไปหาภรรยาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยคำถามแต่ยังไม่ทันที่ฝ้ายจะได้เอ่ยคำใดเขาก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วหัวใจของเขานำทางไปยังชานเรือนที่คุ้นเคยและภาพที่เขาเห็นก็คือปู่มีกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวเก่ามองดูดวงจันทร์บนท้องฟ้าพร้อมกับรอยยิ้มบางๆที่มุมปากราวกับว่าท่านนั่งรอคอยช่วงเวลานี้อยู่แล้วปู่ครับกล้าเดินเข้าไปหาแล้วยื่นฝ่ามือที่มีเหรียญบาทวางอยู่ให้ปู่ดูนี่มันอะไรกันครับปู่มีละสายตาจากดวงจันทร์แล้วหันมามองหลานชายด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและเอ็นดูท่านหัวเราะออกมาเบาๆเสียงหัวเราะที่อบอุ่นเหมือนเช่นเคยก่อนจะเอ่ยตอบคำถามที่ค้างคาใจหลานชายมาตลอดชีวิตพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือตัวของแกเองอย่างไงละเจ้ากล้าท่านหยุดเว้นจังหวะให้หลานได้คิดตามวันนั้นแกไม่ได้ต้องการพระเครื่องหรือของขลังอะไรหรอกสิ่งที่แกต้องการจริงๆคือความเชื่อมั่นปู่ก็แค่ให้ในสิ่งที่แกขาดไปเท่านั้นปู่มีอธิบายต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนต่อให้เรามีพระราคาเป็นล้านเป็นแสนแขวนอยู่ที่คอแต่ถ้าเจ้าของไม่คิดจะลุกขึ้นสู้ไม่ลงมือทำไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
มันก็เป็นได้แค่เศษโลหะที่ไร้ความหมายแต่เหรียญบาทเหรียญนี้เหรียญธรรมดาที่ทำให้แกมีความเชื่อมั่นมากพอจะลุกขึ้นสู้กับความกลัวของตัวเองสำหรับปู่แล้วมันจึงมีค่ามากกว่าพระองค์ไหนๆในโลกเสียอีกสิ้นคำอธิบายของปู่ความจริงทั้งหมดก็ปรากฏขึ้นในใจของกล้าราวกับมีแสงสว่างวาบขึ้นมาความสับสนทั้งหมดมาลายหายไปเหลือเพียงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่เข้ามาแทนที่น้ำตาของลูกผู้ชายเริ่มคลอเบ้าอย่างห้ามไม่อยู่เขาทรุดตัวลงแล้วก้มลงกราบที่ตักของปู่อย่างนอบน้อมที่สุดความจริงแล้วพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไม่ได้มาจากไหนเลยมันไม่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกแต่มันซ่อนอยู่ในหัวใจของเขาเองมาโดยตลอดปู่เป็นเพียงผู้มอบกุญแจที่ชื่อว่าศรัทธาในตนเองให้เขาไขมันออกมาเท่านั้นเขาเงยหน้าขึ้นและหันกลับไปมองฝ้ายที่เดินตามออกมายืนยิ้มให้กำลังใจเขาอยู่เงียบๆแล้วก้มลงมองเหรียญ1 บาทในมือที่กำแน่นนี่แหละคือพระของปู่ที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขานิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความเชื่อมั่นที่แท้จริงไม่ได้มาจากวัตถุภายนอกแต่อยู่ภายในใจของเราเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือการที่เรากล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและลงมือทำเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะกำหนดชีวิตของเราได้ก็คือตัวของเราเองขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะครับ